กรณ์ตัวตึงพองลมมาแล้วค่ะมาดูวิธีทำกันเลยเตรียมอุปกรณ์ตามที่เขียนไว้บนหน้าจอนะคะชิ้นไหนตัดยากก็ต้องใช้เวทมนต์ให้ผู้ใหญ่ช่วยตัดนะคะเราทำส่วนหัวก่อนป้าปิ๋วใช้ถ้วยพลาสติกใครมีถ้วยกระดาษก็ยิ่งดีค่ะประเด็นคือให้เขาอ้าปากกว้างๆรับลมนะคะการประดับตกแต่งส่วนหัวนะแล้วแต่เลยว่าใครหาอะไรได้และมีจินตนาการแบบไหนป้าก็ทำสไตล์ป้าๆแหละเนาะหาของที่มีในบ้านมาทำค่ะตอนแรกป้าปิ๋วทำออกมาเหมือนกิ้งก่าเลยค่ะต้องแก้แบบใหม่ตั้งหลายวันมาดูส่วนหางค่ะใช้ถุงพลาสติกบางสวมเข้ากับขวดได้พอดีนะคะตลอดแนวยาวของหางและจุดที่สวมเข้ากับขวดต้องไม่มีรูรั่วใช้เทปสองหน้าช่วยได้ค่ะพระเอกมาแล้วพัดลมมือถือค่ะก็แล้วแต่ว่าน้องมีพัดลมขนาดไหนนะเลือกขวดกับถ้วยที่สวมเข้ากับพัดลมได้พอดีแนบสนิทค่ะอย่างของป้าปิ๋วมีการบากร่องที่ขวดให้สวมเข้าไปได้ค่ะเอาหัวมาสวมแล้วติดกาวแน่นๆสักหน่อยถ้ามีถุงพลาสติกแดงเอามาตัดฝอยๆติดให้เต็มปากเลยนะคะเปิดเบอร์แรงๆเลยค่ะน้องจะได้ตัวตึงๆใครอยากทำมังกรแบบนี้กดเซฟไว้นะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณนะคะ